อันนี้คือลวดเชื่อมอลูมิเนียมอุณหภูมิต่ำที่เขาบอกว่าใช้กับแก๊สกระป๋องได้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่มีผงเชื่อมอยู่ข้างในด้วยนะครับผมแต่ที่ผมเข้าใจก็คือว่าลวดเชื่อมอลูมิเนียมก็จะใช้กับชิ้นส่วนที่เป็นอลูมิเนียมอย่างเช่นชิ้นส่วนรถยนต์หรือว่าชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์บางอย่างนะครับแต่ว่าผมสะดุดอยู่คำหนึ่งก็คือเขาเขียนว่าเหมาะสำหรับเหล็กบางซึ่งก็พอดีเลยผมกำลังหาทางเชื่อมราวตากผ้าที่หักอยู่นะครับจะเห็นว่าเหล็กมันบางมากๆถ้าเกิดว่าใช้เครื่องเชื่อมเหล็กปกติโดยฝีมือของผมอาจจะทะลุได้นะครับพอเห็นเขาเขียนว่าเหมาะกับเหล็กบางผมสนใจมากเลยนะครับก็เลยซื้อมาลองดูเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy Tips ครับผมตอนนี้เรามาดูที่ความรู้ทั่วไปของการเชื่อมกันก่อนนะครับการเชื่อมก็คือการทำให้โลหะ2ชิ้นมาติดกันซึ่งปกติเราก็จะใช้โลหะชนิดเดียวกันในการเชื่อมเข้าหากันนะครับการเชื่อมเหล็กเราก็จะใช้เหล็กการเชื่อมทองแดงก็จะใช้ทองแดงเชื่อมอลูมิเนียมเราก็จะใช้อลูมิเนียมตรงนี้เหตุผลทั่วไปก็คือว่าโลหะชนิดเดียวกันจุดหลอมเหลวก็จะเท่ากันแล้วเมื่อเราให้ความร้อนจนมันละลายมันก็สามารถที่จะรวมเป็นเนื้อเดียวกันได้นะครับผมแต่ว่าโจทย์ของเราก็คือเราจะเชื่อมเหล็ก2ชิ้นนี้เข้าหากันโดยใช้อลูมิเนียมในการเชื่อมจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ผมสงสัยก็เพราะว่าเหล็กเขาก็จะมีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ประมาณ 1,700 องศาเซลเซียสนะครับแต่ว่าอลูมิเนียมเขาก็จะมีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ประมาณ660องศาเซลเซียสนะครับผมจะเห็นว่าจุดหลอมเหลวมันต่างกันมากๆเลยนะครับแล้วก็ข้อที่2ก็คือแก๊สกระป๋องที่เราใช้ทั่วไปเขาก็จะใช้เป็นแก๊สบิวเทนนะครับซึ่งมาใช้กับหัวพ่นไฟแบบนี้ก็จะทำความร้อนได้สูงสุดอย่างมากไม่เกิน 1,300 องศาเซลเซียสนะครับผมนั่นก็คือว่าแก๊สกระป๋องเนี่ยเผาให้ตายยังไงเหล็กก็ไม่ละลายเพราะว่าอุณหภูมิมันไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นแก๊สกระป๋องก็จะละลายได้เฉพาะลวดเชื่อมอลูมิเนียมเท่านั้นเองแล้วมันจะใช้เชื่อมติดเหล็กได้จริงๆหรอตรงนี้คือคำถามของผมแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็จะมีคำถามเดียวกันนะครับซึ่งลวดเชื่อมอลูมิเนียมอุณหภูมิต่ำตรงนี้ผมก็ซื้อมาเยอะเลยนะครับก็ตกประมาณเส้นละ10 บาทเขาจะยาวอยู่ที่30 เซนนะครับแล้วก็ผมซื้อมาเป็นขนาด 2.0 มิลลิเมตรกับ 1.6 มิลลิเมตรนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบแล้วลองเชื่อมจริงๆกันดูนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเชื่อมชิ้นงานจริงๆเดี๋ยวเรามาทดสอบดูก่อนนะครับอันนี้เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กดำขนาดความหนา 0.9 มิลลิเมตรนะครับผมจากที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับเหล็กเขาก็จะมีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ 1,700 องศาเพราะฉะนั้นแก๊สบิวเทนของเราก็จะแค่เป่าให้มันแดงๆได้เท่านั้นเองนะครับผมไม่ทำให้มันละลายได้นะครับโอเคพอเป่าแล้วเดี๋ยวผมก็จะลองใช้ลวดอลูมิเนียมลองเขี่ยๆดูนะครับผมว่าอุณหภูมิพื้นผิวเขาสามารถละลายลวดได้หรือเปล่านะครับก็เรียกว่าเป่านานมากเลยนะครับเป่าเป็นประมาณ2 นาทีได้แล้วลวดยังไม่ละลายเลยจะเห็นว่าลวดอลูมิเนียมมันละลายได้นะครับแล้วก็มีน้ำยาประสานออกมาด้วยแต่ว่าเท่าที่ดูมันไม่ติดนะครับมันจะเป็นก้อนๆออกมาอย่างนี้คือลวดมันละลายเข้าไปได้แต่ว่ามันไม่ติดกับเหล็กนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าหากจะบอกว่าเอาเหล็ก2ชิ้นนี้ติดเข้าหากันผมมองว่ามันไม่น่าจะติดเข้าหากันได้นะครับผมเพราะว่าชิ้นเดียวมันยังไม่ติดเลยแต่ไหนๆเราลองดูก็ได้นะครับสรุปว่าติดไม่ได้นะครับอลูมิเนียมมันไม่ละลายไปติดกับเหล็กนะครับผมตอนแรกผมนึกว่ามันก็น่าจะละลายลงไปเคลือบได้หรือเปล่าตรงนี้แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นมันไม่ละลายไปเคลือบเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคราวนี้เราเปลี่ยนเป็นเหล็กเคลือบกาลวาไนท์คำว่ากาลวาไนท์ก็คือโลหะเคลือบกับสังกะสีนะครับซึ่งจุดหลอมเหลวของมันจะอยู่ที่ประมาณ450ถึง490องศานะครับผมเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะติดนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนว่ามันสามารถละลายติดได้หรือเปล่านะครับคราวนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างของมันนะครับมันจะไม่ได้ละลายเป็นก้อนแบบนี้แต่ว่ามันละลายแบบติดเข้าไปนะครับผมแต่ผมคิดว่ามันจะออกแนวเป็นการบัดกรีซะมากกว่านะครับเพราะเท่าที่ดูโลหะหลักเนี่ยมันไม่ละลายนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมคาดว่ามันเป็นการละลายติดกับวัสดุเคลือบก็คือกาลวาไนท์มากกว่านะครับอันนี้ผมลองงอมันดูนะครับผมมันก็ติดได้แน่นดีนะครับแต่ก็ตรงนี้เนี่ย
จะเห็นว่ามันมีรอยแตกนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะติด2ชิ้นนี้เข้าหากันนะครับผมซึ่งเป็นเหล็กเคลือบกาลวาไนท์ทั้งคู่นะครับโอเคเบื้องต้นก็คือมันติดกันนะครับผมแต่มันแข็งแรงหรือเปล่าเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราลองดึงตรงๆดูมันแข็งแรงนะครับผมมันดึงไม่ออกนะครับเนี่ยคราวนี้เดี๋ยวเราจะลองบิดหักมันดูนะครับผมว่ามันจะยังอยู่หรือเปล่าโอ้พูดถึงมันก็แข็งแรงระดับหนึ่งนะครับผมมันไม่ได้แข็งแรงมากนะครับตรงนี้เท่าที่ดูจุดที่อลูมิเนียมมันละลายติดเข้าไปมันมีแค่2จุดนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเหมือนกับการติดกาวนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้อลูมิเนียมมันสามารถละลายติดบนพื้นที่ผิวเยอะๆเนี่ยมันอาจจะได้จุดเชื่อมที่แข็งแรงมากนะครับผมเพื่อเป็นการทดสอบสมมุติฐานนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะแน่นจริงหรือเปล่านะครับผมในที่นี้ผมได้ทดลองด้วยการเอาฉากเหล็กที่ผมเข้าใจว่ามีการเคลือบมานะครับแล้วก็ทำการหลอมอลูมิเนียมใส่เข้าไปเพื่อที่จะดูว่าถ้าอลูมิเนียมมีพื้นที่ผิวในการเชื่อมค่อนข้างเยอะนะครับมันจะแข็งแรงจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผมมีการเชื่อมเอาไว้2อันโอ้ดึงไม่ออกแฮะโอ้เท่าที่เห็นพื้นที่ผิวของการติดเนี่ยมันก็เยอะพอสมควรนะครับผมแล้วมันก็แข็งแรงพอสมควรด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ออกแรงงัดมันขึ้นมาจริงๆแบบเนี้ยมันก็ยังติดอยู่นะครับผมโอ้สรุปก็คือมันสามารถติดได้แข็งแรงใช้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นการติดในระดับของพื้นผิวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับการติดกาวเลยนะครับคราวนี้เรามาดูของจริงกันเลยนะครับว่ามันจะเชื่อมกันได้หรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กอย่างเดียวเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าจะติดนะครับผมก็เลยลองขัดพวกสีออกไปก่อนนะครับแล้วก็ลองเอาลวดเหล็กแบบนี้ซึ่งผมคาดว่ามันน่าจะมีเคลือบอยู่นะครับอาจจะมีเคลือบกันสนิมอะไรสักอย่างอยู่บางทีมันอาจจะเป็นตัวเชื่อมให้เราได้นะครับผมจะลองเอามาเชื่อมกันแล้วเอาลวดเหล็กเนี่ยมาพันรอบๆนะครับตรงนี้ผมเดาว่าลวดเหล็กมันน่าจะถูกเผาจนแดงแล้วก็ทำให้มันละลายอลูมิเนียมได้นะครับผมก็พยายามที่จะกรองอลูมิเนียมเข้าไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับดูว่ามันจะพอจะติดหรือเปล่าก็เหมือนจะติดบ้างนะเนี่ย เดี๋ยวเพื่อความแน่ใจเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมอีกข้างหนึ่งนะครับสงสัยจะเผาซะอีกข้างหนึ่งมันหลุดออกมาด้วยนะครับมันเลยหลุดออกมาทั้งแผงเลยก็ตามที่คิดนะครับอลูมิเนียมเนี่ยมันไปติดกับลวดนะครับผมแต่ยังไงก็ตามมันก็ไม่มาติดที่เหล็กที่อยู่ข้างใต้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กชุบกาลวาไนท์ก็อาจจะพอลุ้นนะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กเลยคิดว่าไม่น่าจะติดนะครับการที่เราไปซื้อลวดเชื่อมอลูมิเนียมอุณหภูมิต่ำมาเชื่อมเหล็กบางผมบอกว่ามันไม่น่าจะเวิร์กนะครับแต่ว่าบางทีอาจจะมีคนทำได้ก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับพ่อบ้านนัก DIY อย่างพวกเราผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยน่าลงทุนเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะต้องมีการใช้ฝีมือหรือว่าอุปกรณ์อย่างอื่นมาเพิ่มก็ได้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์เดียวกันเราก็ไปหาร้านที่เขามีเครื่องเชื่อมนะครับให้เขาแต้มมา2จึ๊กก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมไปเชื่อมเหล็กมาเรียบร้อยแล้วก็สำหรับลวดพวกนี้ถ้าเกิดว่าในอนาคตมีชิ้นส่วนอลูมิเนียมเข้ามาเดี๋ยวผมอาจจะเอาไปลองดูอีกทีนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆนะครับผมว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ